มหาสงครามที่กินเวลายาวนานถึง10 ปีวีรบุรุษนับไม่ถ้วนถูกสังหารและทำลายล้างกรุงทรอยเหลือเพียงเศษซากนี่คือเรื่องราวของมหากาพย์สงครามกรุงทรอยที่ถูกบอกเล่าผ่านงานศิลปะระดับโลกทั้ง17ชิ้นครับเที่ยวส่วนตัวไม่จำกัดกำหนดวันเดินทางและงบได้เน้นใช้เวลากับสถานที่ให้อัธลักษณ์ออกแบบเส้นทางเฉพาะคุณโทร 02-047-0083 และ Line @atalax @ARTRALUX 1. เหตุการณ์ก่อนสงครามครั้งใหญ่ณงานแต่งงานของบิดามารดาของอะคิลลิสพวกเขาอัญเชิญเทพและเทพีทุกองค์เข้าร่วมยกเว้นเพียงอีลิสเทพีแห่งการวิวาทและบาดหมางด้วยความโกรธเทพีจึงปรากฏตัวขึ้นพร้อมมอบแอปเปิลทองคำแด่ผู้ที่งดงามที่สุดจุดชนวนให้เทพี3 องค์คือเฮราอาร์ทีนาและอัฟโรไดต์โต้เถียงกันว่าผู้ใดเหมาะสมที่จะครอบครองแอปเปิลการโต้เถียงนี้ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดกล้าตัดสินเทพซุสจึงส่งเทพีทั้ง3ไปหาเจ้าชายปารีสแห่งกรุงทรอยให้เป็นผู้ตัดสินเทพีจึงเสนอรางวัลให้แก่ปารีสโดยเฮรามอบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่อาทีนามอบสติปัญญาและความกล้าหาญในการต่อสู้และอัฟโรไดต์มอบหญิงที่สวยที่สุดในโลกท้ายที่สุดปารีสเลือกอัฟโรไดต์แต่เฮเลนหญิงงามที่ต้องมอบให้เป็นรางวัลแต่งงานเป็นมเหสีของพระเจ้าเมเนเลอัสแห่งสปาร์ตาไปเสียแล้วอัฟโรไดต์จึงเสกให้เฮเลนตกหลุมรักปารีสและเจ้าชายก็ลักพาตัวนางกลับไปยังกรุงทรอยเมเนเลอัสจึงยกทัพใหญ่ของชาวกรีกตามไปปิดล้อมกรุงทรอยไว้ 2. จุดเริ่มต้นมหากาพย์อีเลียดอันที่จริงในมหากาพย์อีเลียดของโฮเมอร์เริ่มต้นในปีสุดท้ายของสงครามกรุงทรอยโดยกล่าวว่าหลังทัพชาวกรีกปิดล้อมเมืองมายาวนานถึง9 ปีอากาเมมนอนพี่ชายของเมเนเลอัสลักพาตัวไคลซิสผู้เป็นลูกสาวของไคลซิสเจ้าพิธีแห่งวิหารเทพอพอลโลกลับมาและเพิกเฉยต่อคำร้องขอให้ส่งตัวลูกสาวคืนไคลซิสจึงทำพิธีบูชาเทพเจ้าของตนให้มาลงโทษเทพอพอลโลจึงนำโรคระบาดมาสู่กองทัพกรีกเมื่อโรคระบาดแพร่ไปทั่วอากาเมมนอนทนต่อแรงกดดันจากฝั่งตนเองไม่ไหวโดยเฉพาะจากอะคิลลิสจึงจำใจส่งตัวไคลซิสกลับคืนไปด้วยความแค้นเขายืนกรานที่จะนำตัวไบรเซอิสเฉลยสาวและคนรักของอะคิลลิสมาเป็นค่าชดเชยสร้างความไม่พอใจให้อะคิลลิสเป็นอย่างมากถึงขั้นถอนกองกำลังออกตั้งใจจะไม่เข้าร่วมสงครามอีกจนกว่าชาวกรีกจะอ้อนวอนเขา 3. การท้าดวลครั้งแรกแม้ทัพกรีกจะไม่มีอะคิลลิสแล้วแต่สงครามก็ยังดำเนินต่อไปเฮกเตอร์พี่ชายที่รังเกียจปาริสผู้เป็นน้องเสนอให้ปาริสท้าดวลกับเมเนเลอัสตัวต่อตัวเพื่อตัดสินผลแพ้ชนะของสงครามและช่วยไม่ให้เกิดการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากซึ่งการดวลนี้เมเนเลอัสได้เปรียบและกำลังจะสังหารปาริสแต่เทพีอัฟโรไดต์ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในขณะเดียวกันทหารโทจันก็ยิงธนูใส่เมเนเลอัสจึงเป็นการยุติการพักรบและเริ่มต่อสู้กันอีกครั้งทั้งสองฝ่ายผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบเหล่าทวยเทพต่างเลือกข้างและเข้าร่วมในสงครามโดยเทพีอาทินาทำให้ไดโอมิดิสวีรบุรุษกรีกเกิดความบ้าคลั่งทำลายล้างกองกำลังแห่งทรอยจนทำให้เทพีอัฟโรไดต์ได้รับบาดเจ็บขณะพยายามปกป้องอีเนียสผู้เป็นลูกชายเทพอพอลโลจึงออกไปช่วยอีเนียสกลับมาหลังเหตุการณ์นี้เทพซุสเรียกเทพเจ้าทั้งหมดกลับและสั่งห้ามไม่ให้เข้าร่วมในสงครามอีก 4. การท้าดวลครั้งที่ 2 สงครามดำเนินไปช่วงหนึ่งได้มีความพยายามที่จะยุติสงครามด้วยการสู้ตัวต่อตัวอีกครั้งโดยครั้งนี้เฮกเตอร์ท้าทายวีรบุรุษของกรีกคนใดก็ได้ให้ออกมาดวลกับตนซึ่งวีรบุรุษผู้นั้นก็คืออาแจ็กซ์ผู้ทรงพลังการดวลดำเนินไปอย่างหนักหน่วงและดุเดือดแต่การต่อสู้ก็ถูกยกเลิกกลางคันเนื่องจากเหตุการณ์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นเทพซุสที่มีความรักต่อเฮกเตอร์อย่างมากเลือกที่จะต่อสู้เคียงข้างเขาด้วยการช่วยโจมตีกองกำลังกรีกและขับไล่กลับไปยังเรือที่บริเวณชายฝั่งชาวกรีกที่สิ้นหวังอย่างมากหันหน้าไปหาอะคิลลิสแต่เขายังคงโกรธเคืองอยู่จึงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมสงครามฝั่งกรีกเริ่มเสียเปรียบหนักขึ้นไปทุกทีจนปาโตกลัสขอร้องอะคิลลิสให้ตนเข้าร่วมการต่อสู้อะคิลลิสตกลงพร้อมทั้งให้เพื่อนรักยืมชุดเกราะไปด้วยและเตือนว่าไม่ให้ไล่ตามพวกโทรจันไปยังกรุงทรอยการมาถึงของปาโตกลัสทำให้ขับไล่ทัพโทรจันออกไปได้แต่เขาเพิกเฉยต่อคำเตือนของอะคิลลิสและไล่ตามศัตรูกลับไปที่ประตูเมืองทรอย
ณที่แห่งนั้นเฮกเตอร์รวบรวมกองกำลังและยืนหยัดสู้กองทัพกรีกในการเผชิญหน้าที่รุนแรงนี้เขาสังหารปาโตกลัสและถอดเกราะของอะคิลลิสออกจากร่างโชคดีที่ทัพกรีกต้านทานได้นานพอที่จะกู้ร่างคืนมาได้และส่งมอบให้อะคิลลิส 5. วีรบุรุษอะคิลลิสกลับเข้าร่วมสงครามด้วยความเศร้าโศกและความโกรธจากการสูญเสียเพื่อนรักอะคิลลิสจึงกลับเข้าสู่สงครามอีกครั้งโดยสาบานว่าจะแก้แค้นเฮกเตอร์ให้ได้เมื่ออะคิลลิสกลับมาเทพซุสจึงยอมให้เหล่าทวยเทพเข้าร่วมอีกครั้งฝ่ายเทติสมารดาของอะคิลลิสไปหาฮีฟิสตัสเทพแห่งงานช่างขอให้สร้างชุดเกราะใหม่ให้ลูกชายและแม้ว่าจะมีการทำนายถึงการตายของเขาในสงครามครั้งนี้อะคิลลิสก็ยังเลือกที่จะสวมเกราะตัวใหม่เข้าสู่สนามรบอย่างแน่วแน่นำทัพกรีกบุกตะลุยสังหารศัตรูขณะที่วิ่งกลับไปยังประตูเมืองเทพอพอลโลจึงเข้าช่วยเหลือเพื่อให้กองทัพโทรจันหลบหนีไปได้เหลือเพียงแต่เฮกเตอร์อันที่จริงผู้ที่ได้รับคำพยากรณ์เกี่ยวกับความตายไม่ได้มีเพียงอะคิลลิสเฮกเตอร์ก็ได้รับคำทำนายเช่นกันแต่ด้วยความละอายใจที่พ่ายแพ้ผนวกกับความมุ่งมั่นที่จะปกป้องบ้านเมืองเขาจึงยืนหยัดอยู่ในสนามรบเพื่อเผชิญหน้ากับอะคิลลิสแม้ว่าจะกล้าหาญเพียงใดเมื่อเผชิญหน้ากับวีรบุรุษที่กำลังเดือดดาลและบ้าคลั่งเฮกเตอร์ก็สูญเสียกำลังใจความกลัวที่ปะทุขึ้นมาส่งผลให้ในช่วงแรกเขาวิ่งหนีไปรอบเมืองก่อนที่จะฟื้นคืนความกล้ากลับมาได้แต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากความโกรธแค้นของอะคิลลิสและถูกสังหารความตายของเฮกเตอร์ไม่เพียงพอที่จะบรรเทาความโศกเศร้าและความโกรธแค้นของอะคิลลิสลงได้เขาลงมือถอดชุดเกราะออกจากร่างเฮกเตอร์แล้วรัดข้อเท้าศพติดกับรถม้าศึกขับตระเวนลากศพเจ้าชายกรุงทรอยไปรอบเมืองด้วยความเร็วเต็มกำลังผู้คนทั่วทั้งเมืองต่างร้องไห้คร่ำครวญการกระทำทารุณต่อศพเฮกเตอร์ทำให้เหล่าทวยเทพตกใจกลัวเทพซุสจึงส่งเทพเฮอร์มิสลงมานำทางเท้าเพรียมลอบเข้าไปในเต็นท์ที่พักของอะคิลลิสเมื่อเข้าไปด้านในชายชราคุกเข่าลงต่อหน้าและจูบมือของเขาอ้อนวอนขอให้คืนศพของลูกชายกลับมาเมื่อฟังคำอ้อนวอนทั้งสองก็ร่ำไห้ไปพร้อมกันก่อนที่อะคิลลิสจะยอมมอบศพเฮกเตอร์คืนกลับไปทำพิธีฝังอย่างสมเกียรติในวันรุ่งขึ้นในการทำสงครามอะคิลลิสลงมือสังหารวีรบุรุษโทจันไปหลายคนซึ่งบางคนสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าเหล่าทวยเทพโอลิมปัสลงความเห็นว่าวีรบุรุษกรีกผู้นี้สังหารลูกๆของตนมากเกินไปแล้วเทพอพอลโลจึงนำทางมือของปาลิสให้ยิงลูกศรอาบยาพิษไปถูกที่ส้นเท้าของอะคิลลิสจุดอ่อนเดียวที่สังหารเขาลงได้ฝ่ายปาลิสก็ถูกสังหารด้วยลูกธนูเช่นเดียวกัน 6. กลศึกม้าโทรจันหลังการสูญเสียอะคิลลิสด้วยความช่วยเหลือจากเทพีอาทินาโอดิซุสวางแผนสร้างม้าไม้ขนาดยักษ์ที่ซุกซ่อนทหารกรีกไว้ด้านในแล้วทิ้งไว้ที่หน้าประตูเมืองทรอยพร้อมคำจารึกอุทิศเครื่องบูชานี้ให้เทพีอาทินาวิงวอนให้พวกเขากลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเพื่อความสมจริงกองทัพกรีกจึงแซงแล่นเรือห่างออกไปทางฝ่ายกรุงทรอยแม้จะสงสัยแต่ก็ถูกสายลับกรีกโน้มน้าวให้เก็บม้าไว้ตกกลางคืนทหารกรีกแอบออกมาจากม้าไม้และเปิดประตูเมืองให้เพื่อนที่รออยู่ด้านนอกเมื่อเข้าสู่กรุงทรอยกองทัพกรีกก็ไล่สังหารศัตรูตลอดทั้งคืนแม้ว่ากองทัพโทรจันจะพยายามต้านอย่างสุดกำลังแต่พวกเขาก็ถูกบุกรุกและไม่สามารถหยุดการโจมตีครั้งสุดท้ายนี้ได้นอฟโทลิมัสลูกชายของอะคิลลิสคือผู้ที่ลงมือสังหารเท้าเพรียมชาวโทรจันเมื่อไร้ซึ่งผู้นำก็แตกฉานซ่านเซนทัพกรีกนำเฉลยหญิงไปจับลูกชายวัยทารกของเฮกเตอร์โยนออกจากกำแพงเมืองและเผากรุงทรอยให้กลายเป็นเท่าทุลีหนึ่งในไม่กี่คนที่รอดชีวิตจากสงครามกรุงทรอยมาได้คือวีรบุรุษอินเนียสเขาหลบหนีมาพร้อมกับบิดาและลูกชายพร้อมกับกลุ่มชายหญิงชาวโทรจันที่จะเดินทางข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจนไปพบและตั้งรกรากณกรุงโรมในท้ายที่สุดครับ